วัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพบกันอีกครั้งการ reaction ครับผมวันนี้พี่แอมจะมา reaction นะครับรุ่นรัก 12% นะครับผมหรือ My Only 12% นะครับผม EP ที่ 7 แล้วนะฮะก็มาถึงครึ่งทางกันเนาะมี 12 ตอนเนาะนี่ก็เกินมาถึงครึ่งทางแล้ว EP นี้นี่คือเขาทิ้งท้ายไว้ EP ก่อนเนาะว่าตัวของเค้กเนี่ยเขาต้องเดินทางไปต่างประเทศนะครับเหมือนกับตัวอย่างทิ้งไว้ว่าเหมือนกับว่าพ่อเขาได้งานที่ต่างประเทศที่อเมริกาส่วนเขาต้องย้ายตามไปด้วยนะครับก็จะเป็นการจากกันนะครับผมของตัวเค้กกับอิวนะทีนี้พอการจากกันมันใกล้เข้ามาถึงเนี่ยอะไรมันจะเกิดขึ้นตามมานะครับผมก็ต้องรอดูความสัมพันธ์จะเป็นยังไงต่อไประหว่างความสัมพันธ์ของเขาที่มันเลยคุมเครืออยู่นะครับไม่มีอะไรชัดเจนเลยนะฮะเลยต้องมาจากกันด้วยนะครับโอเคก่อนอื่นขอบคุณนะครับผมทางไอชีอีนะครับผมแล้วก็ทางสตูดิโอวาบิสบินะครับที่อนุญาตให้เรีแอคชั่นได้นะครับไปดูกันเลยครับผมกับ EP ที่ 7 ครับผมรุ่นรัก 12% ครับไปเลยไม่คิดจะพูดอะไรกับเค้กหน่อยอ่ะยูไม่รู้จะคุยอะไรอ่ะเค้กโกรธนะยูก็โกรธโกรธอะไร มีอะไรให้โกรธเฮ้ยจะไปมีเรื่องทำไมอ่ะยังต้องถามอีกเหรอแล้วเค้กจะไปมีเรื่องต่อยกับแซนทำไมอ่ะแล้วมันเพราะอะไรอ่ะยูไม่ได้อยากให้เค้กไปต่อยกับแซนเลยโกรธที่ไปต่อยมันใช่ปะไม่ใช่ ไม่ใช่อะไร ก็อยู่ทำอะไรไม่รู้เรื่องไง ใช่ไหมแล้วถ้ายูทำยังไงอ่ะขอโทษไงยูขอโทษโอเคไหมเค้กสำคัญอยู่ใช่ปะสำคัญดีถามมาได้ไงเนี่ยแล้วทำไมมีอะไรแล้วไม่บอกเลยอ่ะเค้กก็อยู่ตรงนี้นะยูยังไม่คิดจะคุยกับเค้กด้วยซ้ำอ่ะจริงไหมแล้วเค้กอยู่ให้คุยไหมล่ะไม่ต้องมาถามกลับเลยฮะมีเค้กมีอะไรก็ไม่ต้องบอกอิวก็ได้ใช่ปะอิวขอโทษไงขอโทษคิดไม่ต้องจะตะคอกใจเค้กไม่ยอมฟังเลยอิวเลยเค้กก็มัวแต่ใส่อย่างเงี้ยขอโทษเค้กก็มัวแต่ว่าไม่ต้องให้ระวังขอโทษเธอคือทุกสิ่งเธอคือทุกอย่างเพราะเธอเป็นรักครั้งเดียวที่ทำให้ใจอ่อนไหวขึ้นทุกวันขอโทษที่ตวาดใส่อีว่าขอโทษเหมือนกันที่ทำให้เค้กเจ็บตัวแบบเนี้ยไม่เป็นไรมันเจ็บกับเค้กเยอะมีนิดเดียวเองนี่เค้กโดนน้ำพาวตีไหมเนี่ยช่างเลยไม่ช่างดีโดนตีไหมไม่รู้จะไม่ได้แล้วกี่ทีตอบมากี่ทีก็หลายทีว่ะทำไมเค้กโดนตีอยู่อ่ะอิวอุตส่าห์บอกน้ำพาวแล้วนะว่าให้ตีอิวให้หมดเลยไปตีเค้กทำไมอ่ะไม่ไปตีอิวได้ไงไม่ใช่ความผิดอิวนี่เค้กใจร้อนเองเค้กก็ต้องถูกทำโทษถูกแล้วไม่ถูกเค้กจะใช่ได้ไงอ่ะจะไม่ใช่ของอิวได้ไงความผิดอิวทั้งนั้นเลยเรื่องทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นก็เพราะอิวไม่ใช่หรอแล้วทำไมเค้กยังโดนตีอ่ะแบ่งมาตีอิวครึ่งนึงก็ได้หรือว่าตีทั้งหมดเลยก็ได้อ่ะเดี๋ยวเค้กตีนะถ้าทำตัวไม่ดีอ่ะเอาเงินไปให้คนอื่นง่ายอย่างนั้นได้ไงเค้กโกรธรู้ไหมเนี่ยเพราะตอนนั้นแซงบอกว่าลำบากอ่ะ ไม่ต้องเลยลำบากไม่ต้องให้
มันไปให้คนอื่นง่ายๆอย่างนั้นได้ไง เก็บมาตั้งนานถึงเค้กมาขอไม่ต้องให้ด้วย เค้กขออ่ะอิวให้อยู่แล้ว เค้กไม่ขอเงินอิ๋วหรอก หมายถึงทุกเรื่องต่างหากอิวให้ได้หมดเลย ก็แค่รู้ว่ารักเธอ เค้กก็เหมือนกัน ให้ได้หมดทุกอย่างนั่นแหละ แต่ห้ามทำให้เค้กเป็นห่วงอีก ใช่ไหม มีอะไรคุยกันก่อนเหมือนเดิมดิสัญญานะ สัญญา ขอโทษ ขอโทษที่ตะคอกใส่ เรียกว่าขอโทษเหมือนกันที่ทำให้เค้กต้องเจ็บตัว เจ็บไหมน่า งั้นเราเจ้ากันแล้วใช่ไหม เช้าหรอไม่เห็นคุ้มเลยเค้กอ่ะ ไม่เป็นไร ไม่เจ็บแล้ววิ่งมาเลยมากอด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 เค้กไม่ต้องแกล้งเลยแต่เมื่อกี้บอกเลยมาแกล้งเรา เจ็บไหมตรงเนี้ย เพราะตรงเนี้ย ไม่เห็นมันแดงเลยเจ็บได้ไงอ่ะรถเวอร์ยังไม่ทันจิ้มเลยเค้ก ไม่ต้องมาล้อเลย เค้กแล้วเมื่อเช้ามีเรื่องอะไรจะคุยอ่ะ โหเกิดเรื่องขนาดนี้ยังจำได้อีกเหรอ จำได้ดิตกลงนะพาวว่าไงมั่งอ่ะ มีอะไรเปล่าเนี่ย วันนี้คุยมาเยอะแล้วไว้คุยต่อพรุ่งนี้ อ้าว ไหนบอกมีอะไรจะบอกกันไง เหนื่อยแล้วก็คุยต่อพรุ่งนี้ก็ทัน แต่เค้กอะชอบผ่าน ไม่ต้อง วัน แต่ ไปอาบน้ำเลยไป ไปอาบน้ำก่อนไปไป อ้าวได้ นี่ ไป คื เล อย แบบ ไป กลับมา โค ต้อง ตร เล่า ธรรม นะ ชาติอะ พรุ่งนี้ก็คือพรุ่งนี้ เล่นได้ธรรมชาติมากอะ วันนี้ แก งั้นเดี๋ยวแวะซื้อสำลีแป๊บนึงนะ ที่บ้านหมดแล้วอะ เดี๋ยวรอข้างนอกนะงั้น แล้วเอาอะไรปะ น้ำเปล่าขวดหนึ่งแล้วกัน อ่ะได้รอแป๊บนึง รู้ข่าวลูกสาวบ้านพี่สมัยหรือยัง รู้แล้วรู้กันทั้งตลาดเลยรู้ไหมทำงานตำแหน่งใหญ่โตอ่ะยังคบเด็กมหาลัยอยู่เลยนี่วันก่อนยังเห็นขับรถรับส่งกันอยู่เลยนะ น่าเกลียดเนาะ โตขนาดนี้แล้วอะยังจะเลี้ยงเด็ก อายุน้อยกว่าตัวเองต้องเกือบ10 ปี นั่นสิเด็กมันยังเรียนไม่จบด้วยซ้ำไป ฉันอยากรู้จริงๆเลยว่าแม่เด็กอะจะไม่ว่าอะไรเลยเหรอ เนาะก็ว่าอย่างนั้นเนาะนี่ฉันได้อยากรู้ว่าเวลาเขาเดินคู่กันเนี่ยเขาอายมั้งหรือเปล่าเขาจะหาเป็นลูกเอาอ่ะ ฉันว่าไม่อายหรอกถ้าอายก็ไม่กล้าไปเดินให้คนตลาดเห็นหรอก เด็กกับผู้หญิงเด็กจะหาว่าเป็นลูกเหร ต้ อ องเรียนหนังสือนี่รองเท้ามันขาดเอาอันนี้ไปแล้วกันเนาะได้อยู่มั้ง ใช่ได้ ไม่แน่ใจอ่ะ บางทีผู้หญิงก็คอมเมนต์กันเองเหยียดกันเองอิจฉาเขาแล้วก็หาเรื่องมาด่าเขาเพราะเขาได้แฟนเด็ก แล้วสรุปเรื่องไอ้แซนนั้นว่าไงบ้างวะ ไม่ว่าไงนะ มันบอกเดี๋ยวเอาเงินมาคืนให้แค่นั้น แล้วไงเนี่ย
ไม่ได้ตามกูกลับบ้านเป็นอาทิตย์แต่วันนี้จะตามกูกลับบ้านเฉย ก็ไม่ไง ไม่ไงอิ๋วเดี๋ยววันนี้เค้กกับพี่เข้าไปนั่งเล่นกินข้าวที่บ้านอิ๋วนะ ทำไมอ่ะ อ่าอืม สปอยเพื่อนไงให้นั่งกินข้าวบ้านอิวรอพี่สาวอิวกลับมา รอพี่ต้นหอมกลับมา หาอะไรขนาดนั้นนะไปอาบน้ำไหม แล้วเค้กกับพีกอะ เดี๋ยวอีกสักพักก็กลับบ้านแล้วอยู่ไปอาบน้ำก่อน มองเลย เค้กแต่ว่าไม่รู้ว่าเจจะกลับมาไหมนะวันนี้ ปล่อยมันรอไปก่อนกัน ไปอาบน้ำก่อน เดี๋ยวเราไปเรียก ไปก่อนนะ ที่อยากได้อีกแก้ว แล้วเนี่ยเดี๋ยวเช็คให้เลย โอเคแกโอเคไม่เคย พี่ พูดตกใจหมดมาเที่ยวบ้านเหรอ แล้วเคกกับอิวอะ อ๋อเค้กกับอิวไปอาบน้ำครับ อ๋อ นี่พี่ท่องบทอยู่เหรอ อืม ผมช่วยต่อปะ โอเคไม่เป็นไร มาผมช่วย นี่ นี่ใช่บทเดียวกับที่พี่เล่นบนเวทีวันนั้นเลยปะครับ อ๋อใช่ ก็ฉากสำคัญอะปรับอยู่ เริ่มเลยไหม ไม่รู้จริงๆหรอ ว่าเราคิดอะไร ที่ผ่านมาแกไม่เคยพูดอะไรเลยอะแล้วเราจะรู้ได้ยังไงอะ จากการกระทำจากสายตา พี่ไม่รู้จริงๆหรอ แล้วถ้าเรารู้เราต้องทำยังไงอะเราจะรู้ได้ยังไงว่าที่เราคิดมันถูกอะ แล้วถ้าวันนี้เราอยาก พอเหอะ มันนอกบทใช่ไหมเนี่ย ฟังเรา ที่ผ่านมาแกมีเวลาพูดตั้งเยอะอะทำไมแกไม่พูดอะ ยังอยู่ในบท แกโมวทำอะไรอยู่อะทำไมแกต้องมาบอกตอนที่มันไม่ทันแล้วด้วยอะแกมาพูดทำไมตอนที่เราไม่ได้รอฟังแล้วอะ ขอโทษ พอเหอะเราตัดสินใจแล้วอะ ขอโทษที่ไม่พูดให้เร็วกว่านี้ แต่รู้สึกจริงๆ รู้สึกจนปล่อยไว้ไม่ได้แล้วอะ ฉันงงหมดเลยว่าอะไรคือบทอะไรคือไม่ใช่บท
ความรู้สึกกันจริง เฮ้ยผิดบทแล้ว ไม่ผิดหรอกพี่ เฮ้ยพี่เหนื่อยแล้วอะพอแค่นี้แล้วกัน ตอนนี้เรามีเท่านี้อ่ะโยนไปก่อน ก็รู้ว่าไม่ได้ช่วยอะไรอะนะ แต่เราก็ขอโทษแล้วกัน เราขอโทษจริงๆนะ เราไม่รู้หรอกว่าแซนรู้สึกไม่ดีอ่ะ ที่เราเล่าเรื่องแม่ตัวเองให้ฟัง ช่างเถอะ เราขอโทษจริงๆนะ ที่ไม่ทันคิดว่าแซนรู้สึกยังไงอ่ะ จริงๆแล้ว เราเองก็ไม่ได้อยู่กับพ่ออ่ะ แล้วเรารู้สึกดีมากเลยนะ ที่ทุกครั้งได้ฟังเรื่องของพ่อแซนอ่ะ เราก็เลยคิดว่า ถ้าพาแซนไปบ้านเรา ไปเจอหม่าม้า ไปกินข้าวที่หม่าม้าทำอาจจะทำให้แซนรู้สึกดีเหมือนกันก็ได้อะถ้าเราคิดน้อยไปเราขอโทษนะ เธอเป็นคนดีมากไปจนรู้สึกผิด งั้น เราไปก่อนนะ อิ๋วเราขอโทษนะ เราไม่รู้หรอกนะ ว่าตอนที่แซนเข้ามาทักเราแซนหวังอะไรจากเราหรือเปล่า แซนอาจจะหวังกินฟรี หรืออาจจะหวังเงิน แต่ที่จริงแล้วเราก็มีเรื่องที่หวังจากแซนเหมือนกันนั่นแหละ แต่สำหรับเราอ่ะ มันไม่ใช่สิ่งของ แล้วก็ไม่ใช่เงินด้วย คือมิตรภาพ เราแค่อยากได้เพื่อน เพราะงั้น ตอนที่เราให้แซนยืมเงินน่ะ เราก็หวังแค่ว่าอยากเป็นเพื่อนกับแซนจริง ๆ แค่นั้นเอง แต่แซนให้ไม่ได้เราก็เข้าใจนะ ยังไงเราขอบคุณมากๆนะ ที่วันนั้นเข้ามาทักเราอะพาเราไปทำอะไรสนุกๆเยอะแยะเลยอะที่ผ่านมาเราสนุกมากจริงๆแหละ งั้นเราไปก่อนนะ โชคดีแซน อิ๋วยังไงเราก็ขอโทษด้วยนะ ย
นึกถึงตัวเองสมัยตอนเด็ก โชคดีนะแซน น่าจะพูดไม่ได้เหมือนยูอะ ทุกวันนี้อาจจะยังพูดไม่ได้ด้วยมั้ย อิวมาแล้ว ไม่ช้า ก็คุยกันนิดหน่อยอ่ะ คุยอะไรกัน แซนขอโทษอ่ะ ไม่รับ แต่อิวรับนะ อิ๋ว อ้าวทำไมอ่ะ ก็แค่รับเองไม่เห็นเป็นไรเลยเอาโหสิกรรมต่อกันไง จะได้ไม่ติดค้างกันอีก จ้ะทำมาทำโมมากลูก ก็ดี จะได้หมดเวรหมดกรรม เค้กเค้กทำหน้าเหมือนยักษ์เลยอ่ะ ไม่ต้องขำเลย โอเค โอเค แล้วเค้กจะไปไหนต่ออ่ะ ไปหาพี่ลินเปล่ายูจะได้ไปหากลางต่อเลย วันนี้ ไม่ได้ไปหาพี่ลินอะ อ้าว เดี๋ยวกับอิ๋วเลย ทำไมอ่ะ ไม่ต้องมาปลอบใจอิวเลยนะ อิวโอเคแล้ว ไม่ต้องห่วง ไม่เครียดแล้วด้วย เปล่า ก็อยากกลับบ้านเฉยๆ จะว่าไป เราไม่ได้ไปเที่ยวริมคลองกันนานแล้วเนาะ เค้กจะไปเหรอ อยากไปไหม จริงปะเนี่ย อยากไป เดินไปไหม อืม เขาต้องบอกเลยที่จะไปต่างประเทศ ไปกัน เลยอะ เร็วเค้กหุยอ้าว โอ้ยเค้กทำไมของอิวไม่เห็นเด้งเหมันของเค้กบ้างเลยอ่ะ มันจะเด้งได้ไง ก็ทุ่มแรงขนาดนั้นอะนี่อิ๋วต้องอย่าทุ่มแรง อืมฮึ ๆอิ๋วต้องเคลื่องตรง เฮ้ย ๆ เห็นเปล่า โหแต่ดูแล้วทำไมยากจังอะเค้ก ยากอะไรไม่ยากนี่เดี๋ยวสอนอิ๋วก็แค่ เลือกหินที่มันแบนๆอย่างนี้ เห็นไหม แล้วก็ยืนข้าง อืมฮึ ๆนะ แล้วก็โยงไปตรงๆชุบเห็นไหม เฮ้ย ใช่อิ๋วลองท เจ๋งอะ ำเดี๋ยวสอนกันได้นี่นะ อืม โหก้อนหินไม่ได้เลย ได้เลย เก็บก้อนหินก่อน แบน อือฮึ ๆ แล้วก็ยืนตัวอย่างนี้ เอียงตัว แล้วก็ปา เฮ้ยเค้กมันเด้งได้ด้วยอ่ะเห็นไหมเค้กเห็นไหมเค้กเห็นไหม เห็น เด้งหลายทีด้วยนะ อืม ยูทำได้แล้วอ่ะเกี้ยวไหมอื้อเฮ้ยแต่คอยดูนะเดี๋ยวอีกหน่อยอ่ะยูจะทำให้เด้งได้หลายครั้งเหมือนเค้กเลย อืม จ้า อ้าย คนเก่ง เอาไหม นี่ไงมีแล้ว อิ๋ว หึมีอะไรเค้ก จะกล้าบอกไหมเนี่ย เปล่าแค่จะถามว่าหิวไหม กลับเลยเปล่า อืมกลับเลยก็ได้เย็นแล้วนี่ เดี๋ยวกลับช้าเดี๋ยวนภาก็ดุอีกหรอก โดนกับบริเวณอยู่นี่นะ งั้นเดี๋ยวเก็บหินกันนะฝากไว้ก่อนนะ เดี๋ยวไว้มาเล่นใหม่ คือหน่อยแป๊บนึง เค้กทำอะไรอ่ะ ผูกเชือกรองเท้าเหรอ
ใช่ ขึ้นมาดิ เหรอ ขี่หลังเค้ก ฮะ ขี่หลังเค้กไงเหมือนเมื่อก่อนอะเร็ว มาอิวด้วยนี่จริงก็ตามไปทันสิรู้เป็นไรไหมนี่นะนี่นะ อิวจำตอนนั้นได้ปะตอนที่อิวขี่หลังเค้กกลับบ้านอะตอนนั้นอิวหกล้มนะหัวเข่าเลือดออกเต็มเลย แล้วตอนนั้นนะมีคนร้องไห้จนสะอึกด้วย นิสัยไม่ดี นิสัยไม่ดีอะไร เคยเป็นคนแบกอิวกลับถึงบ้านเลยนะทำแผลให้ด้วย แต่สุดท้ายอ่ะน้าพาวก็ต้องทำแผลให้อยู่ดีเหอะ ก็มีคนบ่นว่าเจ็บอะร้องอย่างนั้นอะเจ็บปะเจ็บ โอ้ เจ็ ย บ ไม่ต้ เจ็ อง บ มาล้อเลยนะ ก็จริงนี่นามือเค้กอ่ะหนักอย่างกับช้าง หลักเอกช้างเหรอ อืม เคยให้ช้างทำแผลให้เหรอ เค้กมันหล่นจริง ทุกวันก็ไม่รู้ว่าจะเปรียบรักนี้กับสิ่งไหนและไม่รู้ว่าจะพูดไป ตอนเป็นเพื่อนกับมันไปทำอะไรกันมาบ้างอะ สำหรับฉัน มันนี่หมายถึงแซนเหรอ อืม อืมเค้กอยากรู้ทำไมอ่ะ ก็ก่อนหน้านี้เราไม่ค่อยได้คุยกันเลยอะอิวไปทำอะไรมา เคไม่เห็นรู้เลย เคแค่ชอบตอนที่เราคุยกันเยอะๆมากกว่า เพราะงั้น มีอะไรอิวต้องบอกเคป่ะ อืม งั้นก็เล่ามา มาบอกมาเร็ว บอกมาเร็ว รู้แล้วนะเดี๋ยวก็ตกหรอกเค้ก เร็ว ก็ได้ก็ได้เล่าละตอนอยู่กับแซนอ่ะเหรอ ก็แซนก็พาไปเล่นที่สนามหญ้าใต้ทางด่วนนะเค้ก อืม ที่นั่นนะกระรอกเยอะมาก ตัวจิ๊ดเดียวแต่วิ่งเร็วมากเลยนะ ส่วนบางวันเหรอก็ไปเล่นที่ชิงช้าที่ลานหินแถวๆโรงเรียนอะที่นั่นนะ มีลุงมาขายไอติมด้วย เป็นไอติมกะทิโปะใส่ขนมปัง ใส่ข้าวเหนียว แล้วก็ราดนมเยอะๆอร่อยมากเลยเค้กอิ๊วยังคิดเลยว่าจะพาเค้กไปกินดู แล้วก็บ้านแซนอะมีน้อง3 คนต้นอย่างกับลิงปีนต้นไม้กันเก่งมาก อิ๋วปีนไม่เป็นเลยอะแต่อิ๋วคิดว่านะ ถ้าเค้กไปอะรับรองเค้กชนะแน่นอน แต่แค่ช่วงเวลาแป๊บเดียวที่เราไม่รู้จักเขาอ่ะ มันมีหลายเรื่องมากเลยเนาะ ชอบตอนเล่นกับมันปะ อืม ก็ชอบนะ รู้สึกว่าแซนไม่เคยทำอะไรให้อิ๋วรู้สึกแย่อะพาไปเจออะไรอีกตั้งเยอะแยะใหม่ๆด้วย ชอบกับตอนอยู่กับเคอีกเหรอ จะชอบกว่าได้ไงเรา ก็เห็นมันมีความสุขดี อ้าว ก็สนุกก็ต้องมีความสุข อันนี้คืออารมณ์เรียกว่าหึงแล้วนะ แต่เค้กยังไม่รู้ตัว แต่ว่านะ อยู่กับเค้กอะเหมือนมีทุกอย่างเลย มีอะไรบ้างอะ ก็มีทุกอย่างเลยไง ยิ้มมาดิ เหมือนกันนั่นแหละ อะไร เค้กมัว อิ๋วไม่ได้ยิ้มสักหน่อย เปล่า เค้กหมายถึงว่า เวลาอยู่กับอิว เค้กก็เหมือนกันนั่นแหละ มีอิวแล้วมันมีทุกอย่างเลยนะ โอ้ยตายแล้ว ลอกอะ ยิ้มมาดิ เปล่าสักหน่อย ถึงบ้านแล้ว ไปถึงละไปปล่อยลงเลย ไป นะ เลย ปล่อยลงเลยนะ เหนื่อยไหมอะ ว่าตัวเบานิดเดียวเอง โลเก่งเนอะ ใหญ่อะไรหรอก สะพานเลยข้ามมาแล้วเจอที่บ้านเลยอ่ะ เฮ้ยเอ๊ะเห็นแล้วเมื่อกี้ขึ้นมาจะตักไข่นะไม่เคยไม่เห็น จอนนี่ถึงก่อน แค่นี้ขึ้นมาจะตักแล้ว ทีมมาทีหลังพี่นะ ไม่ใช่เมื่อ ถ กี้ อน ไม่ พี่ ใช่ มาก่อน พิมพ์ หยุด จะแย่งกันทำไม สอบ นะ สอบหยุดปล่อยถูกไหม ไม่ใช่กู เงียบเลยทั้งคู่
าวซิวอิ่มแล้วเหรอครับ ครับ อิ่มแล้วอะครับ กินเยอะๆสิจะได้โตทันกัน ตอนแรกอายคิดว่าเค้กเนี่ยแย่งทานหมดรู้ป่ะ เกี่ยวอะไรกับเค้กกับพ่ออิ๋วกินน้อยเถอะ ใช่พิมกินได้เดียวเนี่ยพิมจะสูงทันพิวอยู่แล้ว เห็นไหมขี้โม้เหมือนใครกันนะเนี่ย พี่อิวนะ ไม่ครีมโตทันง่ายๆหรอก รีบกินเขารู้เปล่า เดี๋ยวพวกนี้ไปอยู่ที่นู่นนะ รับรองสูงพวดกลับมาตามไม่ทัน ชัวร์ ตายแล้ว เค้กไม่ได้บอกอิ๋วอะพ่อ กินอิ่มแล้วใช่ป่ะ อิ่มแล้วอะ งั้นเดี๋ยววันนี้เค้กไม่ช่วยเก็บจานนะแม่ เดี๋ยวมีเรื่องคุยกับอิ๋วหน่อย ได้ครับ คุยกันดีๆนะ ครับผม งั้นอิวขอตัวก่อนนะครับ อย่าบอกไปคุยที่สะพานนะ โอ้ยตายแล้ว จุดที่คิดหลังก็จุดนี้ อิ๋วเป็นไรทำไมหน้าบึ้งขนาดนั้นนะ ตกลงมันยังไงกันนะเค้กทำไมอิวไม่เข้าใจเลยอะทำไมอิวไม่เข้าใจเรื่องที่อาธเนศพูดเลยอะมันหมายความว่ายังไงอะที่นั่นคือที่ไหนอะแล้วทำไมทุกคนบนโต๊ะอาหารดูเงียบแปลกๆอะอิ๋วจำเรื่องที่เค้กบอกว่าจะบอกอิ๋วได้ไหม อืม ที่ตอนนั้นแม่เรียกเค้กไปคุยอ่ะ อิวรอเค้กเล่าอยู่อะ นั่นแหละ อย่างเงียบดิ รู้แล้ว แต่อยู่ต้องสัญญาก่อนนะ ว่าจะฟังจนจบอ่ะ ห้ามดื้อ ห้ามร้องไห้ ห้ามงอแง ห้ามไม่ฟัง แล้วก็ห้ามไปไหนด้วย โอเคไหม นี่เค้กจะพูดเรื่องอะไรกันแน่เนี่ย สัญญามาก่อน อืม เรื่องนี้คือ นิ้วสัญญา แต่งหน้อ่อนมากคือเห็นหน้าแบบถึงรูขุมขน ห้ามอีฟนะ อืมถูกแล้วนะไม่ได้อีฟเค้กเล่ามาเลย คือว่า พ่อเค้กต้องไปทำงานที่อเมริกา แบบไปช่วยสาขาอะไรอย่างเงี้ย พ่อบอกว่าถ้าไปจะได้เลื่อนตำแหน่ง ได้เลื่อนตำแหน่งเยอะด้วยนะ แล้วทีนี้ถ้าตอบตกลงอ่ะ พ่อก็ต้องย้ายไปอยู่อเมริกา3 ปี ตามสัญญาของบริษัทอ่ะ บริษัทเขาจัดหาบ้านให้ที่นั่นน่ะ แล้วเขาก็บอกว่า ให้ที่บ้านย้ายไปได้เลย แล้วทีนี้ เค้กจะไปอเมริกาเหรอ แล้วเคสจะพูดภาษาอังกฤษได้เหรอลูก จะไปเรียนได้เหรอลูก เค้กจะมาอยู่ข้างบ้านอิวแล้วใช่ไหมอะเราจะไม่ได้ไปโรงเรียนด้วยกันทุกวันแล้วเหรอ เราจะไม่ได้เจอกันทุกวันแล้วใช่ไหมอะเค้กจะไม่อยู่กับอิวแล้วใช่ไหม
อย่าเงียบดิเค้กตอบอิ๋วหน่อย ใช่หมดเลย แต่มันแค่3 ปีเองอิวเดี๋ยวเค้กก็กลับมานะ แค่3 ปีเอง 3 ปีเหรอเค้กอิ๋วไม่เห็นรู้เลย ว่า3 ปีมันแป๊บเดียวยังไงอะแล้วอิ๋วทำอะไรได้บ้างอะ เค้กไม่รู้ งั้นอิ๋วขอกลับบ้านก่อนได้ไหมอะ อากาศดี อิ๋วอยากคิดอะไรคนเดียวอะ ไม่เอา เค้กถ้าเดี๋ยวอิ๋วคุยกับเค้กตอนนี้อะอิ๋วไม่อยากงี่เง่าอะ อิวงี่เง่าก็ได้เค้กโอเค เค้กอย่าบังคับอิ๋วดูเป็นคนไม่ดีสิ อิวจะดีไม่ดีอ่ะ อยู่กับเค้กอิวเป็นได้หมดเลยนะ แต่เค้กไม่คิดถึงตอนที่เค้กไม่อยู่แล้วบ้างเหรอ เมื่อความจริงนั้นทำให้เราห่างไกลก็ทำ เค้กบอย ว่าไม่ อิ๋วอยากกลับบ้านอะ เพราะตอนนี้มันถึง ไว้เจอกันพรุ่งนี้นะ ก็รู้สักวันต้องเสียเธอไป ก็เตรียมหัวใจไว้ก่อนแล้วแต่ในวันนี้ยังอยู่ เค้กปล่อย คนเดียวไม่ไหว แล้วพรุ่งนี้อิวจะมาปลุกเค้กเหมือนเดิมไหม ปลุกสิอิ๋วเคยไม่ปลุกด้วยเหรออิ๋วไปนะเค้กปล่อยสิ ให้ฉันเข้มแข็งกว่านี้หน่อยคอยทำตัว มันดีนะอิว บ่อยๆอดทนอีกนิดนะเธอ ขอเวลาให้เราได้ใช้คืนวันด้วยกันอีกหน่อย แล้วพรุ่งนี้จะปล่อยมือเธอให้ไป จะไม่มากวนอีกเลย เข้มแข็งกว่านี้หน่อยที่คอยทำตัว เฮ้ยอย่าวิ่งดิเค้ก ทนอีกนิดนะเธอ ขอเวลาให้เราได้ใช้คืนวันด้วยกัน นอนไปวันนี้ครับ หน่อย วันดีนะอิว จะปล่อยมือเธอไปจะไม่มากวนอีกเลย จะไม่มากวนอีกเลย จะไม่มากวนอีกเลย มีอะไรกับอิว มาม่าอิ๋วขอกอดหน่อยได้ไหม ได้สิลูก เป็นอะไรหรือเปล่าลูก หนูโตแล้วนะลูก คืนนี้อิ๋วนอนกับมาม่าได้ไหม
สิลูกอิ๋วโตแล้วก็ไม่ร้องนะนิว อยากใช้เวลาอยู่กับซีอิ๊วให้มากขึ้น พอเป็นแฟนกันนะ พี่ควรจะมาก่อนไม่ใช่เหรอ เค้กโอเคใช่ไหมอ่ะ ถ้าเค้กอยากร้องไห้อ่ะ เค้กร้องไห้ได้นะ ร้องไห้กับอิวได้ตลอดเลย เธอคือทุกสิ่งเธอคือทุกอย่าง ไปอยู่ที่นู่นอะดูแลตัวเองให้ดีนะ แค่รู้ว่ารักเธอรักเธอ เธอมันจะไม่จบแค่นี้ใช่ไหมอาทิตย์หน้าจะเศร้ากว่านี้ใช่ไหมโอเค ขอชมก่อนแล้วกันนะฮะ เรารู้สึกว่าส่งคนนะทั้งน้องเอิร์ธแล้วก็น้องซานต้านะครับคือแบบเล่นเก่งมากนะครับตบมือเลยฮะแบบเก่งมากคือความรู้สึกคือเรากำลังเหมือนเราดูเด็กสองคนที่แบบธรรมชาติมากๆนะครับในการคุยกันนะฮะพูดคุยกันสายตาคือความรู้สึกฟีลลิ่งการแสดงออกทางสายตาคือธรรมชาติมากๆนี่ซันต้านี่เราทึ่งมากซันต้านี่เหมือนเราเจอแบบเด็กผู้ชายคนหนึ่งเลยอะเราเหมือนกับเรากำลังดูเด็กผู้ชายคนหนึ่งหรือเรากำลังดูด็อกิวเมนทารีของเด็กผู้ชายคนหนึ่งอยู่อะความรู้สึกคือแบบไม่ได้ดูการแสดงอะไม่ได้ดูละครอะมันเหมือนดูชีวิตจริงอะมันดูเขาเป็นแบบเขาโคตรธรรมชาติคือ natural มากๆนะครับผมคือแบบว้าวมากว้าวมากว้าวการแสดงของเขามากแล้วยิ่งแบบคือทางซีรีส์คือแบบแต่งหน้าน้องน้อยมากนะครับผมแล้วแบบใช้กล้องแบบดีมากเห็นถึงรูขุมขนมันคือยิ่งเหมือนแบบเรากำลังดูแบบซีรีส์ฝรั่งอยู่เรากำลังดูหนังฝรั่งอยู่อะไรเงี้ยที่ความรู้สึกคือแบบให้บรรยากาศเหมือนกับแบบโคตรเรียลอะคือมันเรียลแบบเรียลมากๆจนถึงแบบมันรู้สึกพอมันยิ่งเรียลมันยิ่งเหมือนกับว่าเรายิ่งเข้าใกล้กับตัวละครมากขึ้นแล้วทำให้รู้สึกว่าคนนี้มันมีตัวตนอยู่บนโลกของเราแล้วแหละมันเป็นใครสักคนหนึ่งที่อยู่ในโลกของเรามันอยู่ในชีวิตใกล้ๆตัวเราเห็นเขาอยู่ทุกๆวันอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขารู้สึกเราผูกพันกับตัวละคร2ตัวนี้มากอะไรเงี้ยเมื่อกี้มันก็เลยพอถึงจุดที่เขาต้องพีคเราก็น้ำตาไหลตามเหมือนกันแต่ต้องชมว่านักแสดง2คนเก่งมากแล้วสายตาคือแบบคุณได้นักแสดง2คนนี้พรสวรรค์มากนี่เรารู้อยู่แล้วนะเขาเก่งมากอะแต่ซันต้านี่เราว้าวมากซันต้าคือแบบสายตาคือ2คนเล่นเนี่ยคือสายตามันดูเป็นแบบมันมีอะไรอยู่ในลูกตาคือมันถ่ายทอดอารมณ์ออกมาเขายืนแค่นิ่งๆน้ำตาหยด2คนคือแบบพอแล้วข้างในมันบอกหมดแล้วว่ามันกำลังเจ็บปวดอะไรขนาดไหนอยู่มันกำลังแบบไม่รู้จะทำยังไงต่อไปโลกทั้งโลกมันจะสลายไปแต่ฉันไม่รู้จะทำยังไงต่อฉันจะเดินต่อไปทางไหนดีมันยังตัดสินใจอะไรไม่ได้เลยด้วยความเป็นเด็กอะแล้วเขาสายตาคือเขาถ่ายทอดมาเหมือนกับว่าเป็นคนที่กำลังสับสนอยู่ไม่ใช่คนที่รู้เรื่องนะไม่ใช่คนที่แบบจะแก้ปัญหาได้ไม่ใช่คนที่โตแล้วแต่มันเป็นสายตาของเด็กที่กำลังเหมือนเจอปัญหาแล้วฉันไปต่อไม่ถูกฉันจะไปยังไงดีแล้วมันมีความสั่นคลอนอยู่ในอารมณ์รู้สึกคือแบบเฮ้ยเขาเป็นคือนอกจากมีสกิลการแสดงที่ดีแล้วเขายังมีเหมือนกับแบบมีสายตาของการแสดงที่ดีด้วยแล้วแต่ว่านี่คือแบบพูดไงดีเป็นแบบเป็นของดีเป็นของแรร์ที่เราเจอในวงการบันเทิงนะครับผมถือว่าน้อง2คนนี้ทำได้ดีมากๆเล่นเก่งมากชมเลยนี่คือขอชมก่อนสุดๆคือเล่นดีมากธรรมชาติมากแบบไม่มีตรงไหนที่เราติดเลยมันดูลื่นมากมันรู้สึกแบบตัวเมื่อกี้แบบว้าวธรรมชาติจังวะคือเล่นกันได้ขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ยเก่งจังตรงนี้จบไปก่อนนะครับผมที่คำชมนะคราวนี้พอพูดถึงเรื่องตัวซีรีส์ใน EP นี้เนี่ยเขาไปพูดถึงเรื่องของการที่จะจากไปของตัวเคนะครับผมที่เขาก็บอกสตอรี่มาเนาะเรื่องของการว่าพ่อเขาต้องไปทำงานที่ต่างประเทศนู่นนี่นั่นเนาะแล้วเขาต้องเดินทางไปแล้วก็จะมีไซส์สตอรี่เล็กๆอยู่ระหว่างเรื่องของพี่สาวต้นหอมกับพีนะครับผมแล้วก็มีเรื่องของตัวแซนนะครับผมกับของตัวอิวที่มีเรื่องกันอยู่อะไรเงี้ยก็เปิดมาด้วยเรื่องของการทะเลาะกัน2ตัวละครทะเลาะกันว่ามันคือความโกรธแล้วรู้สึกว่าเขาสตาร์ทได้ดีนะคือเขาสตาร์ท EP ด้วยการที่ให้รู้สึกว่าตัวละครมันเริ่มรู้สึกแบบโดยเฉพาะตัวละครของเค้กมันรู้สึกแบบทำไมฉันโกรธเขาจังเลยทำไมฉันโมโหเขาจังเลยทำไมฉันรู้สึกไม่ดีแบบโกรธอิวจังเลยเพราะอิวไปทำดีกับอีกคนนึงเหรอทำดีกับผู้ชายคนนึงเหรอทำดีกับใครคนนึงที่ไม่ใช่ฉันเหรอมันเหมือนค่อยๆจุดชนวนความโกรธในตัวเค้กขึ้นมาเรื่อยๆจนรู้สึกว่าเฮ้ยสิ่งที่เราเห็นตอนเนี้ย
ถ้าคนนอกมองเข้ามาเรารู้แล้วว่าความรู้สึกของเค้กมันเกินเลยบางอย่างแล้วมันมีอะไรที่มันก้าวข้ามผ่านเส้นไปแล้วมันไม่ใช่แค่โกรธเพื่อนแล้วมันไม่ใช่แค่น้อยใจเพื่อนแล้วแต่มันเป็นความโกรธที่มากกว่านั้นแต่ตัวละครยังไม่รู้ตัวว่าความรู้สึกเนี่ยมันเกินมันพัฒนาไปสู่ความรู้สึกที่มันเริ่มเกินกว่าความว่าเพื่อนแล้วมันผูกพันกว่านั้นมันโกรธกว่านั้นอันนี้คือสิ่งที่เราว่าเขาเปิดมาได้ดีทำให้พอในช่วงท้ายของเรื่องพอตัวละครมันเหมือนกับแบบมันเริ่มรู้สึกแบบทำไมฉันต้องผูกพันกับคนนี้จังเลยมันทำให้ตัวนี้มีน้ำหนักมากๆรู้สึกว่าเขาเปิดตรงนี้ได้ดีมากๆนะชอบเหมือนกันแล้วเขาก็ใส่อารมณ์เมื่อเปิด EP เลยว่าเหมือนกับแบบอิวเขาก็ทำไมถึงต้องมาสะข้อใส่ฉันเธอเป็นอะไรเธอบอกฉันสิเธอเป็นอะไรฉันไม่ใช่คนแบบนั้นอิวยังไม่รู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเค้กคืออะไรเพราะอิวในมุมของอิวเขามองด้วยวิชั่นคือเขามองว่าตอนนี้เค้กก็คือคบกับพี่รินนะนู่นนี่นั่นเค้กไม่มีเวลาให้เขาสิ่งที่เขาทำทั้งหมดมันเหมือนทำเพื่อฮิวตัวเองทำเพื่อเหมือนกับวันจริงๆเค้กก็อิวได้ลองเรียนรู้ในเวลาที่ไม่มีเค้กอยู่แล้วนะคือการที่ตัวเองได้อยู่คนเดียวหรือตัวเองได้ไปอยู่กับเพื่อนคนอื่นอะไรเงี้ยก็หรืออยู่กับตัวแซมมันทำให้รู้สึกว่ามันมีบางช่วงเวลาที่เขาสามารถจะอยู่ได้เหมือนกันโดยที่ไม่ต้องมีเค้กอะไรเงี้ยแต่ในทางกลับกันเขาไม่ได้นึกถึงว่าการที่เขาไปมีเพื่อนเป็นแซนเขารู้สึกว่าเขาชอบตัวเค้กหรือเปล่าหรือเขารู้สึกว่าเขาคิดถึงเค้กหรือเปล่าเขาไม่ได้เรียนรู้ตรงนั้นแต่สำหรับเรารู้สึกว่าพาร์ทของเค้กเขาได้เรียนรู้ในสิ่งที่เมื่อเขาขาดอิวไปเขารู้สึกยังไงแล้วว่าตัวละคร2ตัวเรียนรู้กันคนละเรื่องเค้กได้เรียนรู้ในเรื่องว่าถ้าวันหนึ่งฉันไม่มีอิวฉันรู้สึกยังไงวะมันรู้สึกไม่เหมือนเดิมวะมันรู้สึกแปลกไปมันรู้สึกว่าฉันหมดความสำคัญมันรู้สึกอีกแบบหนึ่งขึ้นมาที่ไม่ใช่ที่มากกว่าคำว่าโกรธเพื่อนจะโกรธแหละมันเป็นความรู้สึกที่มันแน่นกว่านั้นไอ้ตัวเนี้ยที่ตัวเคเขาได้เรียนรู้กับใจตัวเองใครที่อิวเขาได้เรียนรู้เรื่องการที่แบบเมย์หลงเชื่อใครง่ายๆนะครับผมไม่ได้ถูกหลอกได้ง่ายแต่มันกลับทำให้เขาได้เรียนรู้ถึงเรื่องความที่ว่ามิตรภาพบางครั้งมันก็เกิดขึ้นได้ทุกเวลาเหมือนกันแม้แต่คนที่มาหลอกเราแต่สิ่งที่อิวได้เรียนรู้มากกว่านั้นคือรวมถึงคนดูด้วยคือว่าบางครั้งเราสงสารตัวละครอย่างอิวตรงที่ว่าเวลาคนเรามันขาดอะไรบางอย่างเราจะเรียกเราสิ่งที่เราขาดกับคนอื่นๆหรือคนจากข้างนอกเหมือนตอนนี้ที่อิวเป็นอยู่คือพออิวเขาขาดความรักกับเค้กปกติเขามีเค้กอยู่ด้วยกันตลอดเนาะพอเขาขาดความรักจากมิตรภาพของเพื่อนคนหนึ่งเขาก็ไปตามหามิตรภาพตัวนี้หรือความรักตัวนี้จากคนอื่นแล้วพอเวลาเราไปตามหาสิ่งที่เราขาดจากคนอื่นเวลาเราเร่งตามหาหรือเรารู้สึกว่าเราขาดพอเวลาเราขาดแล้วเราไปตามหามากขึ้นเท่าไหร่เราจะเหมือนกับว่าเราจะยอมอะไรกับสิ่งที่ตรงหน้าได้ง่ายขึ้นเท่านั้นนั่นทำให้ตัวอิวเขายอมที่เหมือนกับว่าถ้าเป็นแซนหรือถ้าเป็นแซนต้องการความช่วยเหลือฉันก็พร้อมจะช่วยทำให้เขาถูกหลอกได้ง่ายจริงๆมันคล้ายๆกับความรักนะเวลาเรารู้สึกว่าเราขาดความรักเราขาดความอบอุ่นเรากำลังวิ่งหาความรักความอบอุ่นจากข้างนอกเราจะวิ่งหาโดยที่เราสามารถจะดึงใครเข้ามาก็ได้ที่แค่เขาทำดีกับเราเขาก็เป็นคนที่เรารักได้แล้วพอมันง่ายเลยแบบนั้นมันก็ทำให้เปิดโอกาสให้คนอื่นเข้ามาหลอกเราได้ง่ายเช่นกันนั่นคือหมายความว่าความอบอุ่นหรือความรักที่อยู่ในตัวเองเรารักตัวเองได้ไม่มากพอเราไม่สามารถที่จะดูแลตัวเองได้ดีพอเพราะว่าเราขาดความรักอยู่เราเลยไปหาจากข้างนอกมันต้องหาวิธีอื่นที่มาเติมเต็มความรักในใจของเราให้มันเต็มมันคือวิธีมันก็จะมีหลายวิธีเนาะแต่มันไม่ใช่การที่วิ่งไปหาความรักจากคนอื่นให้มาชดเชยตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยมันเลยเป็นประโยชน์ที่บอกบางครั้งคือคุณต้องอยู่กับตัวเองให้ได้แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือด้วยความที่อิวยังเด็กเนาะเขาก็อยู่กับตัวเองไม่ได้เขาก็ต้องไปหาความรักจากคนอื่นแล้วขณะที่แซนมันก็เดินเข้ามาพอดีในชีวิตมันก็เป็นแบบนั้นแต่ชอบพาร์ทของอิวกับแซนนะที่แซนเขารู้สึกผิดที่ทำกับอิวด้วยความที่ประโยชน์ของอิวก็คือแบบดีมากคือสิ่งที่สปีชที่อิวพูดออกมามันคือแบบฉันนึกถ้าฉันเป็นเด็กม.3 ฉันพูดได้แบบอิวหรือเปล่าวะคงพูดไม่ได้คือเป็นประโยชน์ที่แบบน้องก็พูดดีมากว่าแบบคือพูดจนแซนรู้สึกผิดว่าสิ่งที่เหมือนกับแบบฉันไม่ถือโทษโกรธเธอเลยนะเพราะสิ่งที่ฉันให้เธอไปมันก็คือเหมือนกับการซื้อความเป็นเพื่อนที่มีที่ฉันต้องการคือฉันได้สิ่งที่ฉันต้องการแล้วคือฉันได้มิตรภาพที่เธอให้มาแค่นั้นฉันพอใจแล้วฉันไม่ได้ถูกหลอกนะแม้เธอจะไม่ชอบฉันหรือเธอไม่ได้หวังฉันเป็นเพื่อนแต่ในใจฉันฉันเหมือนฉันได้เติมเต็มความเป็นเพื่อนจากเธอแล้วแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยอิวมองบียอนขึ้นไปอีกเพราะไม่ให้อิวเขาไม่ค่อยโกรธตัวที่มันเรื่องที่มันเกิดขึ้นไงแล้วเขาหาวิธีจัดการอื่นอย่างน้อยเขารู้สึกว่าเขาไม่โกรธตัวแซนแต่รู้สึกว่าเขาผิดเองที่ตัวเขาไปหลงเชื่อแซนง่ายเกินไปเขาผิดเขารู้สึกผิดในเรื่องนั้นมากกว่าแต่เขาไม่ได้โกรธแซนนะแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือเคกไปรับผิดชอบแทนหรือเคกไปต่อยแซนเรียบร้อยแล้วนะครับจนเหมือนเกิดการทะเลาะ
ตบตีกันซึ่งมันเป็นสิ่งที่อิวเขาไม่อยากให้เกิดเขาไม่อยากให้มีการตีกันไม่อยากให้ใครเจ็บตัวแล้วพอเค้กไปทำแบบนั้นเขาก็เลยโกรธเค้กเช่นกันมันก็เลยเป็นเรื่องของตอนต้น EP ว่าทำไม2คนนี้มันถึงแบบทะเลาะกันแต่ชอบตอนต้น EP ที่พอเค้กเห็นแค่น้ำตา1 หยดของอิวอะเค้กอยู่ทุกอย่างเลยเค้กไม่อยากมันทำให้เห็นว่าเค้กไม่อยากให้คนตรงหน้าร้องไห้หรือเสียใจเลยเขาอยากจะดูแลคนนี้ให้ดีที่สุดประคบประหงมให้ดีที่สุดไม่อยากให้เกิดเรื่องไม่ดีกับคนนี้เลยมันเป็นสิ่งที่มันทำให้มันพุชเค้กไปทำให้เค้กต้องไปต่อยตัวแซนไงเพราะว่าแซนทำให้อิวร้องไห้แซนทำให้อิวมีน้ำตาแซนทำให้อิวเสียใจเขาจะไม่อยากให้อิวเป็นคนเสียใจจากใครเลยนะฮะนั่นคือเหมือนกับมันก็คือการแสดงถึงความปกป้องของตัวเค้กนั่นแหละแล้วยิ่งพอเห็นน้ำตา1 หยดมากลายเป็นตัวเค้กรู้สึกว่าเฮ้ยเขาเกินเลยไปแล้วเขาเกินกว่านั้นแล้วพอเขาทำให้คนตรงหน้ามีน้ำตาเขาจะไม่อยากเห็นคนเขาไม่อยากทำให้คนตรงหน้าเสียใจความรู้สึกคือมันเป็นความรู้สึกที่มันแบบแน่นมากๆเราถึงบอกว่า2 คนนี้ผูกกันแน่นมากๆพอไปถึงพาร์ทของพวกเขาตรงที่พอตัวเค้กเขาจะหาโอกาสในการจะบอกความจริงตัวของอิวเนาะแต่เขาก็หาโอกาสไม่ได้สักทีความรู้สึกคือมันก็อึดอัดอยู่ในใจเนาะมันพูดไม่ถูกหรอกว่าวันนี้จะไม่อยู่ด้วยกันการที่มันพูดไม่ถูกเพราะมันเกิดจากความที่ไม่มั่นใจมันไม่มั่นคงเพราะว่ามันเป็นปัญหาใหม่ที่ตัวเค้กเขายังจัดการเองไม่ได้เหมือนกันเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะแก้ยังไงกับความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นกับตัวเขาและในใจเขาอะไรเงี้ยสุดท้ายเรื่องมันก็แดงออกมาพ่อของเค้กก็เผลอบอกก็เลยแบบว่าต้องรู้ความจริงขึ้นมาแต่ก่อนหน้านั้นน่ะชอบที่เขาเป็นเหมือนกับหาโอกาสจะไปพูดคุยกันเนาะแบบไปเล่นกันในแบบริมคลองอะไรเงี้ยไปโยนหินกันมันความรู้สึกคือเคเขาอยากจะหาโอกาสในการที่จะพูดกับอิ๋วแต่เขาก็อยากจะรู้สึกเขาก็หาโมเมนต์ความทรงจำดีๆที่มันเคยมีกับอิ๋วอ่ะดึงขึ้นมา1คือไปเล่นริมคลองให้กับอิ๋วขี่หลังเดินข้ามสะพานอะไรเงี้ยเดินมาถึงบ้านความรู้สึกคือเขาอยากจะทำอะไรบางอย่างชดเชยอิ๋วอ่ะ1คือชดเชยในส่วนที่เขาหายไปตอนที่เขาไปอยู่กับพี่ริน2คือชดเชยในส่วนที่กำลังจะจากไปที่เขาจะจากอิ๋วไปมันคือพยายามจะทำอะไรมาทดแทนสิ่งที่จะเกิดขึ้นอย่างน้อยเขารู้สึกว่าเขารู้สึกไม่ดีกับตัวเองในเรื่องที่กำลังจะเกิดขึ้นแต่เขาไม่รู้จะแก้ปัญหายังไงแต่เขารู้สึกว่าสิ่งนี้อย่างน้อยมันชดเชยความรู้สึกในใจเขาได้หน่อยแหละว่าเขาให้เขารู้สึกแย่น้อยลงเขาเลยเอามาทำแบบนี้แต่สุดท้ายเรื่องมันแดงโดยพ่อเนาะเขาก็เลยต้องหาโอกาสไปบอกกับอิ๋วโดยตรงนะว่าเรื่องมันเกิดขึ้นอะไรขึ้นว่าสุดท้ายเขาต้องเดินทางไปเมืองนอกนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแค่3 ปีเองสำหรับเรา3 ปีมันเหมือนจะไม่นานนะมันจะไม่นานก็ต่อเมื่อเราผ่านจุดที่เรารู้สึกว่ามันไม่นานแล้วเราพูดอย่างนี้ดีกว่าเวลาเราจากใครไปสักคนหนึ่งแค่1 นาทีแค่1 วินาทีแค่1 วันมันโคตรจะยาวนานเลยแต่ความยาวนานนั้นมันหายไปเมื่อเรารู้สึกว่าเราเวลามันผ่านไปเราเริ่มอยู่กับตัวเองได้เราเริ่มอยู่กับตัวเองได้ทีละวันทีละวันทีละเล็กทีละน้อยเพราะฉะนั้นพอเราอยู่ในจุดที่เราดูแลตัวเองได้อยู่กับตัวเองได้แล้ววันหลังจากนั้นมันจะเริ่มเร็วขึ้นมันทำให้รู้สึกว่า3 ปีนั้นมันไม่ได้นานเพราะว่าพอมันผ่านไป3 ปีปุ๊บเรานึกย้อนถึงวันแรกๆที่รู้สึกว่ามันช้าจังเลยเราจะนึกไม่ออกมันเลยเหมือน3 ปีเร็วจังเลยแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือ3 ปีมันทำให้คนนึงเปลี่ยนได้เยอะเหมือนกันนะแล้วยิ่งเป็นช่วงของไฮสคูลเนาะหัวเลี้ยวหัวต่อมันจะเปลี่ยนแปลงอะไรได้รวดเร็วแล้วมันเปลี่ยนแปลงได้เยอะมากความรู้สึกคือ3 ปีต่อจากเนี่ยถ้าเรื่องมันต้องกลับมาเจอกันอีกรู้สึกว่า2 คนจะโตขึ้นในคนละแบบกันเลยและมันจะทำให้2 คนไม่รู้จะจูนกับกันติดกันหรือเปล่านะแต่ที่แน่คือรู้สึกว่าการที่เขาได้ต้องแยกจากกันมันก็คือการ coming of age รูปแบบนึงนะมันคือการที่ทำให้2 ตัวละครเรียนรู้ของการที่วันหนึ่งถ้าเราต้องจากคนรักไปเราต้องจากคนที่เราคิดถึงเราต้องจากคนที่เราอยู่กันด้วยกันทุกวันไปเราจะรู้สึกยังไงแล้วเราจะข้ามผ่านไปได้หรือเปล่าอันนี้มันเปรียบเทียบระหว่างตัวอิวกับเคเนาะเรานึกถึงว่านี่คือคนที่แบบสนิทกันมาก2 คนที่มันตัวติดกันตลอดเวลาคิดไม่ยากถ้าเราคิดตามว่าวันหนึ่งเราอยู่กับพ่อแม่เราอยู่กับคนที่เราอยู่ด้วยในปัจจุบันตอนเนี้ยแล้ววันนี้คนที่อยู่ข้างๆเราเขาจากเราไปแล้วเราไม่มีเขาอยู่อีกแล้ววันนี้เราไปออกไปข้างนอกแล้วเดินกลับมาเราไม่เจอเขาแล้วที่อยู่ข้างๆเรามันจะรู้สึกยังไงเราว่าความรู้สึกมันคล้ายๆกันนะมันเหมือนกับแบบวงถึงเขาจะไม่ตายจากกันไปเขาจะไปแค่อยู่ที่อื่นแต่ด้วยเทคโนโลยีตอนนั้นมันก็ติดต่อกันยากมากมัน3 ปีอาจจะไม่เจอกันอีกแล้วก็ได้แล้วไม่รู้เขากลับมาเราจะได้เจอกันอีกหรือเปล่ามันมีอีกหลายๆเงื่อนไขทำให้รู้สึกว่าการจากกันครั้งนี้มันอาจจะไม่ได้เจอกันอีกนั่นแหละมันคือทำให้รู้สึกว่านี่คือการก้าวข้ามผ่านวัยอีกเคสหนึ่งว่าตัวละครของอิวและเคสจะต้องเรียนรู้วิธีการที่เขาต้องจากใครสักคนหนึ่งที่เขารักมากๆไปเขาจะปรับตัวและเรียนรู้กับการใช้ชีวิตตรงนี้ยังไง
ซึ่งตรงเนี้ยเรารู้สึกว่าตอนเนี้ย EP เนี่ยมันยังไม่เห็นเพราะว่า2ตัวนี้มันกำลังใจสลายมันกำลังพังทลายอยู่มันไปไม่ต่อไม่ถูกว่าฉันต้องทำยังไงมันเหมือนเป็นปัญหาใหม่ที่เด็กต้องเข้ามาเรียนรู้อ่ะเป็นปัญหาใหม่ที่เพิ่งเจอฉันก็ทำไม่ถูกเหมือนกันว่าฉันต้องทำยังไงต่อไปมันเลยเหมือนกับตัวเคก็ไม่มีคำตอบไงอิวก็ยังคิดเลยไม่ออกอิวเลยขอกลับบ้านก่อนแต่มันเศร้ามากๆในโมเมนต์ที่แบบ2 คนถ่ายทอดมาได้ดีมากๆมันคือความผูกพันของคน2 คนที่อยู่ด้วยกันมาเกือบแบบ15 ปีอ่ะแล้วอยู่ดีวันนี้มันจะเหมือนไม่อยู่ด้วยกันแล้วอ่ะแล้วแบบโหน้องเอิร์นเล่นออกมาได้แบบสุดมากแบบจะไม่อยู่ด้วยกันแล้วใช่ไหมเราจะไม่เจอกันอีกแล้วใช่ไหมอะไรเงี้ยเราจะไม่ตื่นขึ้นมาเจอกันแล้วใช่ไหมจะไม่ได้ไปเล่นที่บ้านทุกวันแล้วใช่ไหมมันคือโลกทั้งใบของอีกคนตามชื่อเพลงเนาะแล้วอยู่ในวันนี้โลกทั้งใบอ่ะมันหายไปอ่ะเป็นเราก็ใจสลายนะมันเหมือนกับเราไม่รู้จะใช้ชีวิตต่อไปยังไงแล้วยิ่งเป็นอิวอ่ะอิวไม่มีเพื่อนเลยอ่ะและอิวมีเค้กเป็นเพื่อนตั้งแต่เด็กยันโตอ่ะคืออิวคงแบบมันคงช็อกอ่ะมันคงไม่รู้จะทำตัวต่อไปยังไงมันเหมือนกับมันไม่เคยเรียนรู้ว่าการจะไม่มีเคยอยู่ในชีวิตเป็นยังไงอ่ะมันยังไม่เคยคิดถึงจุดนั้นอ่ะซึ่งก่อนหน้าเนี่ยอิวมันหนักกว่าเค้กเพราะอะไรเพราะเค้กอ่ะมันมีคำถามมาก่อนหน้านี้แล้วที่เหมือนเพื่อนๆถามว่าถ้าวันหนึ่งต้องแต่งงานไปวันหนึ่งมีคนรักวันหนึ่งมีแฟนและอิวจะอยู่ตรงไหนในความสัมพันธ์ของคุณเขาพอจะมีความคิดอยู่บ้างแหละว่าตกลงมันจะเป็นยังไงเขาพอจะปรับตัวอยู่บ้างแต่ขณะที่อิวมันไม่เคยปรับตัวเลยมันไม่รู้มันมาก่อนว่ามันจะไม่มีเขาอยู่อ่ะเพราะฉะนั้นมันคือแบบมันคือที่สุดอะเรารู้สึกว่าอารมณ์ของเค้กมันถึงแบบไม่เท่ากับอิวเพราะอิวมันคือพังทลายหมดแล้วอะไรเงี้ยแต่เค้กมันเหมือนกับมันก็พังทลายนะแต่มันความรู้สึกคือมันได้เตรียมใจมาก่อนแหละเพราะก่อนหน้านี้มันก็เตรียมใจมาแล้วว่ามันจะจากไปยังไงถึงเขาจะเศร้าก็จริงถึงเขาจะรู้สึกไม่โอเคก็จริงแต่เขารู้เรื่องมาก่อนแล้วเหมือนเขารับมือในหัวใจมาก่อนแล้วแต่แค่ยังไม่เคยรับมือว่าเมื่อบอกกับตัวอิวไปอิวจะรีแอคกลับมายังไงเงี้ยแต่พอวันนี้อิวรีแอคกลับมาแบบโหเสียใจสุดๆอะเขาไม่อยากเห็นคนตรงหน้าร้องไห้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเคก็เหมือนกับแบบพอเห็นอิวเสียใจเขาก็เสียใจเหมือนกันเขาก็ทำตัวไม่ถูกเหมือนกันเขาไม่รู้จะไปยังไงต่อด้วยเด็กวัยขนาดเนี้ยเรารู้สึกว่าเนี่ยการที่พอมันเล่าเรื่องออกมาร้อยเรื่องออกมาได้ดีมากๆพอมันถึงอารมณ์สุดท้ายพีคๆมันทำให้เหมือนกับมันเอาอยู่แล้วมันดีเราชอบมากๆว่าทำไมตัวละครมันถึงแบบมาถึงจุดนี้เพราะว่าแบ็คกราวด์มันปูมาดีมากแล้วพอมาถึงจุดนี้เลยไม่สงสัยเลยว่าทำไมตัวละครมันถึงพังพลูออกมาแต่คนบางคนอาจจะรู้สึกว่าถ้าคนบางคนไม่เคยเจอความสัมพันธ์แบบนี้อาจจะไม่ค่อยเก็ตว่าแบบทำไมต้องแบบจากกันมันจะต้องร้องไห้แต่ให้นึกถึงว่าถ้าเราจากคนคนหนึ่งที่แบบอยู่ด้วยกันมาตลอดเพราะเคสที่เราชอบแนะนำคือพ่อแม่ถ้าพ่อแม่เราใครคนนึงไม่อยู่แล้วเราจะคงแบบเราก็ใจสลายเหมือนกันนะวันเนี้ยมันคือความรู้สึกของตัวอิวว่าใจสลายเหมือนกันมันถึงแบบมันถึงกลับมาถึงบ้านมันถึงอยากจะกอดแม่ไงเพราะมันอาจจะลองกอดแม่ดูว่าถ้าวันเนี้ยมันไม่มีเค้กให้กอดแล้วอะกอดแม่มันจะอุ่นเหมือนกอดเค้กไหมอ่ะมันจะความรู้สึกเดียวกันไหมอ่ะมันเหมือนกำลังลองดูว่าถ้าวันนี้ฉันจะอยู่ได้ด้วยตัวคนเดียวไหมความรู้สึกมันเป็นแบบจริงๆนะสิ่งที่นักแสดงหรือตัวละครถ่ายทอดออกมาอย่างเงี้ยขณะที่ตัวเค้กก็คือแบบหมดสลายแล้วฉันไม่รู้จะไปยังไงต่อที่รู้แน่ฉันเสียใจและฉันรู้สึกว่าฉันไม่อยากจากเขาไปเลยแล้วเรารู้สึกว่ามันทำให้ตัวเค้กมันคิดขึ้นมาได้เยอะมากว่าความรู้สึกตอนนี้มันคืออะไรในฐานะคนดูตอนนี้เราสึกว่าความรู้สึกของตัวละครตัวเนี้ยมันรักกันแล้วอ่ะมันเกินกว่าคำว่าเพื่อนไปแล้วแต่ตัวละคร2ตัวยังไม่รู้ว่าสิ่งนี้มันคืออะไรแต่มันกำลังตั้งคำถามในใจอยู่แล้วว่าตอนนี้ว่าทำไมเราต้องเสียใจขนาดนี้ทำไมเราจะอยู่ไม่ได้โดยไม่มีเขามันมีประโยคนึงที่เขาบอกไงว่าเธอคือความสุขของฉันเธอคือโลกทั้งใบของฉันเช่นกันตัวเคก็บอกว่าอิวก็เหมือนกันอิวก็คือแบบสิ่งที่เขาเป็นความสุขทั้งหมดของเขาเหมือนกันหรือเป็นโลกทั้งใบของเขาเหมือนกันเพราะฉะนั้นตอนที่ขี่หลังอะที่เขาพูดกันมันก็เลยบอกว่าพอมันเป็นอย่างนั้นมันเลยเหมือนกับมันเข้าใจเลยว่าทำไม2ตัวละครมันถึงเจ็บขนาดนี้มันจะไม่เจออีกคนแล้วก็ต้องรอดู EP หน้านะครับเขาจะใส่เราให้เละขนาดไหนอีกนะครับ EP หน้าอาจจะช้ำกว่านี้อีกก็ได้นะฮะเพราะว่าพอตัวละครมันเริ่มหาทางที่จะออกจากปัญหามันจะเกิดปัญหาขึ้นแล้วอ่ะมันจะมีวิธีในการหาทางออกจากปัญหาแตกต่างกันออกไปแล้วมันจะรู้สึกว่าทางออกแต่ละคนน่ะมันก็จะเซิร์ฟความพอใจของแต่ละคนเพราะฉะนั้นน่ะมันจะได้เห็นแล้วแหละว่าตัวละคร2ตัวมันจะรู้สึกยังไงแล้วมันจะแก้ปัญหาหรือเดี๋ยวเรื่องแก้ปัญหาเลยมันจะผ่านปัญหาหรือผ่านเรื่องราวครั้งนี้ไปยังไงในรูปแบบที่มันต่างกันเคก็คงจะแบบหนึ่งอิวคงจะแบบหนึ่งแต่ทีเนี้ยเหมือนรุนรัก12%เนาะการจากกันไปครั้งนึงแล้วการกลับมาเจอกันใหม่มันค่อนข้างจะยากเลยว่า2ตัวละครตัวนี้จะได้กลับมาคู่กันหรือเปล่า
ก็คือรุนรัก12%จริงๆคนเขียนบทเก่งนะคะเพราะตอนนี้ยังลุ้นไม่ออกเลยว่าเขาจะได้คู่กันจริงหรือเปล่าว่า2คนนี้อะไรเงี้ยแล้วตอนที่ไปเรียนไฮสคูลเมืองนอกมันจะ3 ปีจริงหรอหรือมันจะไป4มันจะไป5มันจะไป6มันต้องไปเรียนมหาลัยที่นู่นหรือเปล่ามันจะนานกว่านั้นหรือเปล่าเราไม่รู้เลยเรากลัวว่าเขาจะสคิปแบบ8 ปีด้วยซ้ำแล้วอยู่ดีมาเจอกันตอนโตกลัวมากๆทุกแล้วเขาทำได้ด้วยว่ามิซาบินี่เชื่อเลยว่าเขาอาจจะแบบตัดโหดสคิปโหดอะไรเงี้ยกลัวมากๆว่าพอถึงจุดนั้นแล้วตัวละครมันจะแบบเมื่อมันไม่รู้มันแบบมันไม่เหมือนเดิมมันไม่เจอกันเหมือนเดิมอย่างเงี้ยมันจะเปลี่ยนแปลงไปไหมความชอบมันจะเปลี่ยนไหมความรู้สึกมันจะเปลี่ยนไหมหรือว่ามันกลับทำให้เขาค้นพบตัวเองมากขึ้นว่าเขาชอบใครบางคนอยู่แล้วรู้สึกว่าตอนเนี้ยที่ตัวละครมันสับสนส่วนหนึ่งเพราะว่าตัวละครมันไม่ได้เข้าใจความรักหรืออะไรอย่างนี้ดีด้วยแหละแล้วมันยังไม่รู้ว่าสิ่งที่มันเรียกว่าความรักมันเลยยังไม่เข้าใจว่าความรู้สึกตอนนี้ที่มีต่อกันมันคืออะไรมันรู้แค่ว่าขาดกันไปไม่ได้อีกนิดนึงรู้สึกว่าเรื่องเนี้ยค่อนข้างที่จะโชว์ความรัก2รูปแบบที่เราเห็นชัดคือเป็นความรักที่ค่อนข้างจะ flaws คือหมายความว่ามีรอยแผลในสังคมในยุคนั้นนะมันเหมือนกับแบบไม่สมบูรณ์แล้วกันคือความรักที่มันเกิดจากชายแล้วก็ความรักที่เกิดจากผู้หญิงที่อายุเยอะกว่าเด็กผู้ชายเราจะเห็นต้นหอมกับพีเนาะที่เขาก็มีเคสเหมือนกันที่ต้นหอมเข้าไปในร้านแล้วก็มีคนเมาส์กันเรื่องนี้ซึ่งมันก็เป็นเรื่องจริงมากแล้วรู้สึกว่าเรารู้สึกเรื่องนี้มานานเลยว่าทำไมผู้หญิงบางกลุ่มถึงแบบเหมือนกับแบบเห็นคนอื่นเราว่าส่วนหนึ่งมันจะเป็นอารมณ์นี้คือเห็นคนอื่นได้ดีแล้วก็อยากจะกดเขาอาจจะพอเคส by เคสก็ได้อาจจะไม่ใช่ทุกคนเพราะเราเชื่อว่าก็มีหลายๆคนที่ไม่ได้คิดอะไรแบบนี้บางคนก็แบบมีความคิดที่วิสัยทัศน์ที่มันกว้างไกลกว่าแต่รู้สึกว่ามันก็จะมีกลุ่มหนึ่งที่คิดแบบเนี้ยที่แบบนินทาแบบเนี้ยคิดแบบเนี้ยมันก็ทำให้รู้สึกว่าการที่เราจะคบอะไรแบบนี้มันก็ค่อนข้างที่เหมือนเขาเรียกว่าเป็นความรักที่ไม่ได้รับการยอมรับในสมัยนั้นเลยแล้วยิ่งแบบอารมณ์แบบว่าเป็นแบบยิ่งเป็นแบบผู้หญิงที่อายุเยอะแล้วมาคบกับเด็กที่เป็นแบบวัยรุ่นด้วยยิ่งแบบโหมันจะมีความแบบนินทากันเยอะเช่นการความรักของชายสมัยนั้นก็นินทากันเยอะในอดีตก็คือแบบถ้าคบกันนี่คือโดนนินทาอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเขารู้สึกเขาเลยเอาความรัก2รูปแบบที่มันค่อนข้างจะเป็นเหมือนแบบความสัมพันธ์ที่มันไม่สมบูรณ์ในอดีตตอนนี้รู้สึกต่างคนทุกคนเขายอมรับกันหมดแหละแต่เหมือนในอดีตมันจะเหมือนกับแบบเป็นความรักที่เหมือนแบบดูเป็นไปไม่ได้ impossible เดี๋ยวเขากันก็ต้องเลิกเอามาใช้เป็นธีมในการเล่าเรื่องเพราะถ้าเขาไม่เอาธีมนี้มาเราจะไม่จำเป็นที่ต้องมีตัวละครอย่างต้นหอมหรือพีเลยแต่การที่เขาเล่นประเด็นนี้แสดงว่าเขาต้องการให้เห็นว่าความรักของผู้หญิงที่อายุเยอะกว่าผู้ชายมันเป็นยังไงนะแล้วต้นหอมจะเป็นตัวแทนตรงนั้นได้ไหมในการที่จะอธิบายเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยความรู้สึกเป็นอย่างนั้นนะส่วนน้องพีก็คือแบบจริงใจมากคือจริงจังมากไม่จริงใจด้วยอะไรเงี้ยคือบางทีเราเป็นต้นหอมเราก็กังวลนะคือบางทีเด็กมันอาจจะแค่เล่นไงคือเราไม่รู้ว่าตกลงมันคิดจริงคิดจังหรือเปล่าหรือมันแค่เล่นตรงนี้ก็คือสิ่งที่แบบเราว่าพี่ต้นหอมก็ยังกลัวอยู่และกังวลอยู่ก็เลยพยายามจะปฏิเสธพีออกไปก่อนก็ประมาณนี้นะครับผมรู้สึกว่าชมตรงนี้แหละว่าเขาร้อยเรียงเรื่องออกมาได้โอเคเลยแล้วก็สรุปขมวดปมต่างๆออกมาได้โอเคนะครับผมก็รอดูว่าเขาจะขยี้ประเด็นเหล่านี้ต่อไปอีกยังไงจะไปถึงพาร์ทตอนโตไหมนะครับผมแล้วก็พี่สาวจะโอเคกับความสัมพันธ์แบบนี้ไหมที่จะคบกับแฟนที่อายุเด็กกว่าอะไรเงี้ยประมาณนี้ครับผมขอบคุณทุกคนแล้วกันนะครับที่มาติดตามกันด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับติดตามได้เสียงทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook ครับวันนี้พี่แอมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย